กลางก็เลยดิกลางลงไปคุณอยู่ตรงไหนคุณจะของงอเลยของเนาะไปวางพื้นนะเป็นน้ำติดแล้วเนี่ยได้ด้วยกินได้กินได้ได้เลยนะใส่ก่อนเลยนะตรงไหนกงบอกว่าเอาไปก่อนนะกงมาบนนู้นมาขอทางขาดดิเนี่ยลงแล้วมันใส่เลยได้ลงเป็นใส่เห็นกล้วยใส่ต้องใส่ยังไงพวกเราเกิดตัวจานเล่นแล้วมือครึ่งหมดอะไรนะ
ตายสุดท้ายเยอะเลยเพี้ยนดูไหมเพื่อขอบเลยเดี๋ยวพูดเรื่องอะไร